สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องมาดามทีชาแนลกับดิฉันติ้งกนิกาบายพูนสินการ์เด้นนะคะจากคลิปที่แล้วที่เราแนะนำวิธีการล่อรากต้นไม้นะคะต้นไม้ที่เราจะนำมาล่อรากได้ก็คือต้นไม้ที่เขามีรากอากาศใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมุติว่าต้นไม้ที่เราเขาไม่มีรากอากาศอะค่ะเราจะทำอย่างไรที่เราจะสามารถทำให้เขามีระบบรากที่แข็งแรงก่อนที่เราจะตัดได้คะวันนี้ติ้งก็เลยจะมาแนะนำวิธีเพิ่มรากต้นไม้โดยการตัดเตือนค่ะการใช้วิธีตัดเตือนเนี่ยนะคะเหมาะมากกับต้นไม้ที่มีลักษณะลำต้นขนานไปกับพื้นนะคะลักษณะขนานไปกับผิวดินค่ะอย่างเช่นกลุ่ม Monstera deliciosa นะคะถ้าหากว่ารากเขายังไม่ออกรากอากาศนะคะเราไม่สามารถล่อรากได้เราก็สามารถใช้วิธีตัดเตือนได้เหมือนกันค่ะหรือว่ากลุ่มพวกฟิโลเดนดอนนะคะฟิโลเดนดอนก็จะมีหลายรูปทรงหลายเชฟใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเป็นเชฟที่มีโครงสร้างขนานไปกับผิวดินเหมือนกับเจ้ามอนสเตอร่านะคะเราก็เลือกใช้วิธีตัดเตือนได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะอย่างเช่นเจ้าต้นนี้ค่ะฟิโลเดนดอนลักชูเรียนนะคะหน้าฝนนี้จะสวยงามเป็นพิเศษค่ะติ้งเคยทำคลิปไว้คราวที่แล้วที่เป็นคลิปไม้นำเข้านะคะหรือว่าเป็นพวกฟิโลมันจะมีหลายตัวเนาะตัวนี้เป็นพวกซิลเวอร์คาวหรือว่าพวกกอริโอซัมนะคะโครงสร้างเดียวกันกับเจ้าลักชูเรียนเนี่ยนะคะเราสามารถใช้วิธีตัดเตือนได้เลยค่ะหรือกลุ่มพัดโบกก็ดีค่ะถ้าหากว่าลำต้นเอ็นนอนทอดไปกับพื้นแล้วนะคะเราสามารถตัดเตือนได้ค่ะเจ้าตัวนี้นะคะฟิโลเดนดอนลักชูเรียนนะคะซึ่งมีขนาดใบใหญ่ใหญ่ยาวกว่าไม้บรรทัดหนึ่งแล้วนะคะเป็นฟุตแล้วเพราะงั้นการตัดเตือนจึงเป็นวิธีที่มีประโยชน์แล้วเราก็แนะนำให้ใช้วิธีนี้นะคะมาค่ะเริ่มกันเลยลักษณะลำต้นของเขาค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะเขาจะเป็นลำต้นที่เอ็นนอนขนานกับพื้นนะคะทุกข้อใบเนี่ยนะคะเราชี้ก่อนเลยว่าข้อนี้นะคะก็จะมีรากออกมาจากข้อค่ะข้อนี้นะคะก็จะมีรากนี้ค่ะออกมาจากข้อนะคะระหว่างข้อนะคะก็จะมีตาค่ะเป็นแบบนี้ค่ะทุกช่องอันนี้เป็นใบเก่านะคะตาจะอยู่ด้านล่างตรงตาจะอยู่ตรงข้ามกับใบเสมอนะคะโดยปกติแล้วติ้งจะเป็นคนที่ตัดต้นไม้3ใบค่ะติ้งยังไม่ตัดต้นไม้อ่อนจริงๆตัดคนอื่นเขาก็ตัดกันตรงนี้ก็ได้นะคะก็จะได้ใบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมียอดออกมานะคะแต่ว่าติ้งเป็นคนที่ชอบแบบตัดต้นไม้มีเนื้อแข็งแรงหน่อยนึงติ้งก็จะตัดอยู่ในตำแหน่งนี้ค่ะก็คือนับลงมา1 2 3ใบนี่นะคะตัดในตำแหน่งนี้อุปกรณ์ก่อนเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างในการตัดเตือนต้นไม้นะคะอันนี้ก็คือเป็นแท็กค่ะแท็กพลาสติกค่ะสำหรับเขียนชื่อต้นไม้นะคะแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีเอาไป DIY เอาโดยการใช้ขวดน้ำโพลาริสนะคะตัดใช้กรรไกรตัดผิวขวดน้ำแล้วก็เอามาทำเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะคะเป็นแผ่นพลาสติกค่ะเอาไว้สำหรับเสียบกันไม่ให้เจ้าเนื้อต้นไม้ที่เราตัดไว้เนี่ยนะคะเขาสัมผัสกันแผลเขาจะได้ไม่เชื่อมกันค่ะแล้วก็อาวุธมีดคมๆนะคะอย่าลืมนะคะมีดคมๆสะอาดไม่ต้องถึงกับขนาดไปเผาไฟใช้แอลกอฮอล์ค่ะเอาแค่ล้างมีดฟอกน้ำยาล้างจานแค่นั้นก็พอค่ะอย่าให้มันเปื้อนอย่าให้มันสกปรกแล้วก็ปูนแดงก็ได้ค่ะปูนแดงหรือถ้าหากว่าเราหาไม่ได้จริงติ้งเคยบอกคุณผู้ชมไปว่าใช้ยาสีฟันก็ได้ก็มีคุณถามกันมาว่ายาสีฟันใช้ได้ด้วยเหรอจริงๆแล้วนะคะวัสดุที่ทาป้ายปิดแผลของต้นไม้เนี่ยนะคะถ้าหากว่าเป็นวัสดุที่มีฤทธิ์เป็นด่างนะคะสามารถใช้ได้หมดค่ะซึ่งเจ้าตัวยาสีฟันเนี่ยค่ะเขามีฤทธิ์เพื่อที่จะยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะคะในช่องปากของเราใช่ไหมในขณะเดียวกันก็เหมือนกันค่ะเจ้าแบคทีเรียที่เจ้าแผลต้นไม้เนี่ยนะคะก็สามารถใช้ได้เหมือนกันแต่ก็อย่าลืมนะคะอย่าไปใช้ยาสีฟันสูตรเกลือนะคะมันก็จะทำให้ต้นไม้ขาดน้ำค่ะเดี๋ยวต้นไม้จะเน่านะหรือแม้กระทั่งขี้เถ้านะคะใครไม่มีจริงๆขี้เถ้าหรือก้นบุหรี่นะก็สามารถนำมาใช้ทาแผลต้นไม้ได้เหมือนกันค่ะด้วยความที่เขามีฤทธิ์เป็นด่างค่ะเริ่มลงมือกันนะคะเมื่อกี้เราวางแผนไว้ว่าเราจะตัดตรงตำแหน่งนี้นะคะถ้าเราตัดต่ำลงมานะคะจังหวะมีดมันอาจจะไปโดนตาที่อยู่ด้านล่างนะคะเพราะงั้นตัดให้ชิดช่วงนี้ขึ้นไว้มีดต้องคมนะคะมีดที่เป็นรอยเปื้อนอยู่เนี่ยติ้งล้างสบู่แล้วนะคะล้างน้ำยาล้างจานแล้วแต่ว่ามันเป็นยางฟิโลมันก็จะไม่ค่อยออกเราออกแรงค่ะ
ให้มันเบามือหน่อยอันนี้มันจะตัดยากคุมน้ำหนักมีดอะยากกว่าการที่เราจะตัดขาดลงไปเลยเนาะเพราะว่าถ้าเราออกแรงเยอะหนักมือเกินไปนี่ค่ะนี่ได้แล้วนะคะอันนี้นะคะเป็นตำแหน่งที่พอเหมาะแล้วค่ะที่เราจะตัดเตือนนะคะ ประมาณแค่นี้พอค่ะถ้าสมมุติว่าเจ้าขนาดลำต้นเนี่ยนะคะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง1 นิ้วนะคะถ้ามีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง1 นิ้วเนี่ยเราก็ตัดเข้ามาเกินกว่าครึ่งนิ้วค่ะสักประมาณอีก 10% ก็หมายความว่าข้างนี้นะคะตัดมา 60% ข้างนี้เหลือไว้ 40% ค่ะลำต้นของต้นไม้เนี่ยนะคะจะประกอบไปด้วยภายในนะคะจะประกอบไปด้วยท่อน้ำเลี้ยงค่ะแล้วก็สามารถส่งน้ำส่งอาหารนะคะจากรากทุกๆเส้นเนี่ยนะคะเพื่อขึ้นมาเลี้ยงยอดให้เจ้าต้นไม้เนี่ยโตขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเมื่อถูกตัดนะคะท่อไป 60% เขาสามารถรับอาหารและน้ำนะคะจากรากด้านล่างนะคะขึ้นมาได้แค่ 40% ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำให้เจ้ารากส่วนยอดนะคะจะต้องกระตุ้นการสร้างรากเพิ่มขึ้นเพื่อให้เลี้ยงยอดได้พอนะคะคือเริ่มอดอยากเริ่มขาดแคลนนะคะมีให้กินแค่นี้มีให้กินแค่ 40% จากเดิมที่เคยได้กิน 100% เลยก็เหลือแค่ 40% เนื่องจากถูกตัดท่อน้ำเลี้ยงไปใช่ไหมคะอันนี้ก็สร้างรากขึ้นมาค่ะสร้างรากขึ้นมากระตุ้นการสร้างรากเพื่อให้รากเพิ่มขึ้นนี่ก็คือเป็นเหตุผลที่ทำไมการตัดเตือนถึงมีประโยชน์ในการที่จะใช้สำหรับการขยายพันธุ์หรือใช้สำหรับการตัดต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ทำให้ต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ใบใหญ่เนี่ยนะคะไม่ทิ้งใบแล้วก็ลำต้นไม่ทรุดค่ะแล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้ไปได้อย่างต่อเนื่องนะคะการหยุดชะงักก็คือน้อยมากค่ะเสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าขั้นตอนต่อไปต่อเลยนะคะนี้เมื่อเราดึงมีดออกเลยนะคะเดี๋ยวแผลก็จะสมานกันใช่ไหมเราก็ต้องป้องกันปูนทาชุบทาเหมือนเนยเลยทาค่ะแล้วก็เสียบเข้าไปที่แผลนะคะแทนมีดเอาไว้กันค่ะตัวแท็กเนี่ยนะคะเราก็เอาไว้กันไม่ให้แผลเนี่ยค่ะเขาสมานกันนะคะใส่แท็กเข้าไปนะคะแล้วก็ปูนป้ายไม่ให้น้ำเข้าลงไปในแผลได้เรียบร้อยค่ะเมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยทาปูนเสร็จเรียบร้อยนะคะแบบนี้แล้ววันแรกนะคะก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปรดน้ำนะคะอย่าให้น้ำเข้าแผลค่ะให้แผลเขาแห้งก่อนจะได้ไม่เน่านะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะพรุ่งนี้แผลแห้งแล้วอะไรแล้วเราก็รดน้ำตามปกติค่ะไม่ต้องการดูแลอะไรเป็นพิเศษค่ะคือวางไว้ตรงไหนก็วางไว้ตรงนั้นนะคะส่วนวัสดุปลูกเราก็อย่างที่เห็นนะคะก็คือให้โปร่งๆไว้ค่ะจะได้ช่วยทำให้รากที่จะงอกออกมาใหม่ค่ะมันเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็จะไม่เน่าค่ะเมื่อเราตัดได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็ปล่อยเขาทิ้งไว้ค่ะสักประมาณ1 เดือนนะคะส่วนยอดเนี่ยนะคะเขาก็จะสร้างรากขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์ค่ะแล้วก็ส่วนด้านล่างด้านตอเนี่ยนะคะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ติ๊กนับไว้1 2 3 4 5 6 ตาด้านล่างนั้นนะคะก็สามารถออกต้นใหม่ขึ้นมาได้นะคะก็จะให้หน่อต้นใหม่เจ้าตาพวกนี้เขาจะแทงบวมขึ้นมานะคะเป็นหน่อใหม่ออกมาค่ะถึงเวลานั้นแล้วเราก็1 เดือนต่อมาเนาะเราก็ตัดส่วนนี้ออกให้ขาดเลยค่ะแล้วก็ยกยอดไปปลูกใหม่เจ้าด้านล่างก็ออกต้นใหม่ให้เราค่ะส่วนทีนี้ว่ามันจะได้ทั้ง6 ตาเลยไหมมี6 ใบมี6 ตาจะได้ครบทุกตาเลยไหมอันนี้มันก็ขึ้นกับความสมบูรณ์ของต้นไม้ค่ะแต่ว่า3 ตาหรือว่า4 ตาเนี่ยอันนี้ได้แน่นอนค่ะว่าเขาสามารถมีลูกให้เราได้อีก 3-4 ต้นแน่ๆค่ะแล้วก็อันนี้เจ้าคือเจ้ามอนสเตอร่ามินนะคะที่จริงตัดเตือนไว้ตั้งแต่นานนมมากมายแล้วก็ไม่ได้มีเวลามาดูมาแยกนะคะเรามาดูซิว่าลักษณะการออกหน่อของเขาออกยังไงออกมาจากแผลตรงไหนนะคะแล้วตรงนี้ก็เป็นแผลที่เราได้ตัดเตือนเอาไว้นะคะนี่นะคะแล้วคุณผู้ชมลองสังเกตดูส่วนด้านนี้ค่ะจะเป็นยอดค่ะด้านนี้เป็นหน่อใหม่ดูรากที่ยอดค่ะเมื่อเขาอดนะคะหรือว่าเขาขาดแคลนน้ำขาดแคลนอาหารลดลงได้รับน้ำได้รับอาหารลดลงนะคะก็จะสร้างรากใหม่เพื่อที่จะส่งขึ้นมาเลี้ยงยอดนะคะรากเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวติ้งก็จะใช้มีดค่ะแทงเข้าไปตรงนี้เลยเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะแต่ยังไม่ทำให้นะเพราะว่ามันต้องเราต้องมานั่งปลูกใหม่เดี๋ยวติ้งต้องไปทำงานตรงอื่นก่อน
เราก็ใช้มีดตัดลงไปที่แผลเดิมเนี่ยค่ะแล้วก็ยกส่วนยอดเนี่ยนะคะเอากลับมาปลูกค่ะแล้วก็ส่วนหน่อเนี่ยค่ะก็สามารถแยกได้แล้วค่ะก็จับแยกออกมานะคะเจ้าตอเนี่ยค่ะก็สามารถให้หน่อใหม่ได้อีกค่ะในเมื่อเขายังมีตาเหลืออยู่นะคะก็ยังสามารถให้หน่อใหม่ได้อีกค่ะอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของการตัดเตือนนะคะเราก็ใช้สำหรับต้นไม้ที่มีราคาสูงได้ด้วยค่ะเนื่องจากว่าไม้มีราคาสูงเนี่ยนะคะเขาก็นับใบขายใช่ไหมถ้าหากว่าเราตัดเตือนปุ๊บยอดต้นไม้นะคะมีใบครบทุกใบไม่ทิ้งใบไม่เสียหายนะคะต้นไม้ก็จะได้ราคาค่ะวันนี้มีของแถมค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะก็คือแถมวิธีการชำข้อต้นไม้นะคะสำหรับต้นไม้เลื้อยนะคะวิธีการชำข้อคือเราปล่อยให้ต้นไม้เนี่ยนะคะเขาเลื้อยไปกับพื้นนะคะอันนี้เหมาะสำหรับต้นไม้ที่มีลักษณะข้อเขายาวค่ะแล้วก็เหมาะกับผู้ปลูกเลี้ยงมือใหม่ด้วยนะคะก็คือไม่ต้องเสี่ยงค่ะเนื่องจากว่าเหมือนเดิมค่ะตรงข้อของต้นไม้เนี่ยนะคะตรงใต้กาบใบนะคะเขาก็จะมีรากใช่ไหมคะเราจับเขาเอ็นไปพอเขาเอ็นลงไปปุ๊บเนี่ยรากเขาก็จะแทงลงผิวดินนะคะทุกข้อเลยก็จะแทงลงผิวดินนะคะเมื่อเขาสร้างรากแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะง่ายในการเจริญเติบโตค่ะเราก็ทำให้เขาออกหน่อโดยการตัดค่ะแบบนี้เลยค่ะเนี่ยตัดทิ้งคาไว้แบบนี้เลยค่ะฟึบนะคะอันนี้ตัด1 ต่อ 1ได้เลยมันเป็นซิงโกเนียมมันง่ายเอากาบมะพร้าวพอกๆไว้ค่ะเดี๋ยวรากเขาก็ออกมานะคะแล้วเราก็เติมปุ๋ยค่ะนิดหน่อยแบบนี้นะคะรากที่เขาสามารถหากินได้นะคะเมื่อยอดเขาตันแล้วเนี่ยค่ะเขาก็จะออกหน่อใหม่ใช่ไหมเราไม่ต้องรอรากที่จะสร้างใหม่ไม่เหมือนกับการตัดแล้วมาจิ้มใหม่เนาะอันนี้มีรากอยู่แล้วปล่อยคาทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะประมาณเดือนนึงค่ะต้นไม้ก็จะงอกใบงอกหน่อออกมาใหม่ค่ะอันนี้ก็คือเห็นปะคะเป็นไหลๆแบบนี้นะคะอันนี้คืออันที่ตัดแล้วทิ้งเอาไว้ประมาณ2 เดือนแล้วค่ะออกต้นใหม่ขึ้นมาค่ะจากรากที่เราล่อไว้นะคะสามารถดูดอาหารขึ้นมาแล้วก็สร้างต้นใหม่ได้เลยเติบโตแข็งแรงเลยค่ะทันทีแล้วก็ง่ายมากในการที่เราจะเอาไปปลูกลงกระถางต่อนะคะเมื่อเราได้หน่อใหม่มาเป็นแบบนี้แล้วนะคะวิธีการแยกค่ะยกมาทั้งก้อนเลยค่ะดูรากจ้ะรากยาวทะลุลงไปใต้โลกเลยแล้วก็กระถางใส่เลยจ้ะกาบมะพร้าวเติมลงไปค่ะเติมปุ๋ยค่ะเท่านี้ค่ะรดน้ำให้เรียบร้อยนะคะรับประกันได้ค่ะว่าเจ้าซิงโกเนียมต้นนี้นะคะเวลาเราใช้วิธีนี้ค่ะแล้วเราเอาไปปลูกเนี่ยเขาก็จะไม่ทิ้งใบค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะต้องลากันไปแล้วค่ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ